ทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบกับคุณครูรัตดาวันวันนี้จะเป็นภาระงานเกี่ยวกับลมบก ลมทะเล และมรสุม ติดตามได้เลยค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ลมเกิดขึ้นได้อย่างไร ข้อ 2 ลมบก ลมทะเล แตกต่างจากมรสุมอย่างไร ข้อ 3 เขียนแผนภาพการเกิดลมทะเล ข้อ 4 เขียนแผนภาพการเกิดลมบก ข้อ 5 ชาวประมงใช้ประโยชน์จากลมบกลมทะเลอย่างไร ถ้าไม่มีมรสุมจะมีผลต่อการเกิดฤดูของประเทศไทยอย่างไร ข้อที่ 7 มรสุมมีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง สุดท้ายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 1 ลมบก ลมทะเล และมรสุม เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งงานคุณครูตามเวลาที่นัดหมายด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้คุณครูรัตดาวันสวัสดีค่ะ